สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับน้องเท็ดดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกมทายคำกันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเท็ดดี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย
น้องเท็ดดี้ขอขัดจังหวะสนุกเพื่อนๆสักครู่นะคะ ตอนนี้น้องเท็ดดี้มีช่องใหม่อีกช่องหนึ่งแล้วค่ะ เป็นเกมจับผิดภาพโดยเฉพาะ เพื่อนๆลองเข้าไปเล่นกันดูนะคะ ได้ฝึกสมอง ฝึกทักษะการสังเกตด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเล่นเราชอบ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ อัปโหลดทุกวันแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เกมทายคำของน้องเท็ดดี้สนุกไหมคะ ตอนนี้น้องเท็ดดี้มีเกมทายคำ EP พิเศษ เป็นเกมทายชื่อจังหวัด 20 คำ เพื่อนๆลองเล่นกันดูนะคะ กดที่ description ด้านล่างได้เลยค่ะ